ไอ้ที่ตามเรื่องน้องเนเน่รอยัลมาตลอดคงเห็นมาแล้วว่ากระแสมันไล่จากเวทีไปหาช่องไปหาโค้ชร้องเพลงแต่รอบนี้มันย้อนไปไกลกว่านั้นเยอะมันย้อนกลับไปถึงเพลงที่มือกีตาร์ผู้ใหญ่ฝึกกันมา10 ปียังนั่งจับไม่ลงมีเด็กประถมคนหนึ่งนั่งซ้อมอยู่ที่บ้านยิ้มไปเล่นไปแล้วคลิปนั้นก็ถูกดองอยู่ในอินเทอร์เน็ตมา6 ปีเต็มจนกระทั่งคืนที่เจ้าของคลิปคนเดิมไปยืนอยู่บนเวทีอเมริกาคนทั้งโลกก็แห่กันย้อนกลับไปขุดมันขึ้นมาดูใหม่คุณผู้ชมครับใครที่ตามเรื่องน้องเนเน่รอยัลมาตลอดคงเห็นมาแล้วว่ากระแสมันไล่จากเวทีไปหาช่องรีแอคชั่นจากช่องรีแอคชั่นไปหาโค้ชร้องเพลงแต่รอบนี้มันย้อนไปไกลกว่านั้นเยอะมันย้อนกลับไปถึงคลิปที่ถ่ายด้วยกล้องบ้านๆตอนน้องอายุแค่10 ขวบแล้วสิ่งที่มือกีตาร์อาชีพเขาเห็นในคลิปนั้นมันไม่ใช่เรื่องความเร็วอย่างที่คนทั่วไปคิดกันเลยเอาที่มาที่ไปก่อนต้นเรื่องที่แชร์กันวันที่14 สิงหาคมระบุว่าน้องเนเน่เริ่มจับกีตาร์โปร่งตอนอายุราว 7-8 ขวบแล้วเพิ่งขยับมาเล่นกีตาร์ไฟฟ้าตอน 9 ขวบพอมาถึงคลิปซ้อมเพลง Through the Fire and Flames ของวง Dragon Force ตอน 10 ขวบนั่นแปลว่าน้องเนี่ยจับกีตาร์ไฟฟ้ามาได้แค่ปีเดียวเท่านั้นปีเดียวนะครับปีเดียวแล้วเพลงที่หยิบมาซ้อมคือเพลงที่2มือกีตาร์อย่างเฮอร์แมนลีกับแซมท็อตแมนเขาแต่งมาเพื่อไล่บี้ขีดจำกัดของมือกีตาร์อาชีพโดยเฉพาะเพลงนี้ออกมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2006 จังหวะวิ่งอยู่ที่200 BPM แล้วตอนมันถูกเอาไปใส่ในเกมกีตาร์ฮีโร่ตัวเกมนับโน้ตในเพลงนี้ได้ 3,700 กว่าตัวช่วงที่เร็วที่สุดคือ26 โน้ตต่อวินาทีหน้าโหลดของเกมบางเวอร์ชั่นขึ้นคำว่าโชคดีนะให้คนเล่นด้วยฉ่ำเอาแหละต่อครับคำถามที่ทุกคนสงสัยคือแล้วทำไมคลิปมันเพิ่งมาแตกเอาตอนนี้ทั้งที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตมานานคำตอบมันอยู่ที่คืนออดิชั่นครับตอนน้องเล่นเพลงซอมบี้แล้วได้4 Yes แล้วต่อด้วยรอบตัดตัวที่เล่นเพลง Hysteria ของวง Muse คนดูทั่วโลกเห็นแค่2 นาทีบนจอแล้วเกิดคำถามเดียวกันหมดว่าเด็กคนนี้มาจากไหนฝึกมากี่ปีของจริงหรือของปั้นพอคำถามมันค้างอยู่ในหัวคนดูปุ๊บสิ่งแรกที่นักดนตรีอาชีพเขาทำก็คือไปหาหลักฐานย้อนหลังในช่องของเจ้าตัวเพราะหลักฐานบนเวทีมันสั้นเกินไปที่จะตัดสินทั้งฝั่งของช่องที่คนพูดถึงกันมากคือช่องของคุณอลันกับเพื่อน2 คนนี้เป็นนักดนตรีที่ออกทัวร์เล่นคอนเสิร์ตในอเมริกามานานต้นเรื่องเรียกช่องนี้ว่าเด็ดโคเด็กแต่ถ้าใครจะไปตามดูเองชื่อช่องที่เขาใช้จริงคือไดโคเด็กนะฮะเผื่อคนและไม่เจอประเด็นที่2 คนนี้อุทานออกมาก่อนใครเพื่อนไม่ใช่นิ้วไม่ใช่ความเร็วแต่เป็นเรื่องเสียงเขาชี้ให้ดูเรื่องเสียงปิกขูดสายเสียงสดๆไม่มีการตกแต่งน้ำหนักการลงนิ้วยังได้ยินชัดแล้วเขายังชี้ให้ดูเรื่องการถ่างนิ้วจับโน้ตระยะไกลบนขอบกีตาร์ว่าเด็ก10 ขวบทำได้สะอาดกว่ามือกีตาร์ผู้ใหญ่หลายคนที่เขาเคยเจอมาบนถนนสายทัวร์คือต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมประเด็นเรื่องเสียงสดมันถึงหนักหนาสำหรับคนวงในคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะทุกวันนี้คลิปคนเล่นกีตาร์เร็วๆบนโซเชียลมันเยอะมากแล้ววิชากลบเกลื่อนมันก็เยอะตามไปด้วยเร่งความเร็วไฟล์ทีหลังก็ได้อัดทีละท่อนแล้วต่อกันก็ได้ใส่เอฟเฟกต์หนาๆกลบเสียงนิ้วที่ยังไม่แน่นก็ได้พอทำได้ทุกทางความเร็วเลยกลายเป็นของที่ไม่มีใครเชื่อกันแล้วมันเหมือนใบเสร็จที่พิมพ์เองได้ที่บ้านทีนี้ของที่ปลอมยากที่สุดกลับเป็นของเล็กๆครับเสียงปิกเกาเสียงสายที่สั่นเกินมานิดนึงแล้วถูกมือซ้ายกดปิดทันเสียงห้องที่ก้องอยู่ข้างหลังพวกนี้แหละที่นักดนตรีเขาฟังกันเพราะถ้ามีการเร่งไฟล์ความถี่ของเสียงมันจะเพี้ยนขึ้นทั้งแถบถ้ามีการต่อคลิปเสียงห้องมันจะสะดุดตรงรอยต่อพูดง่ายๆก็คือคลิปวัย10 ขวบอันนั้นมันเปลือยและการที่มันเปลือยและยังรอดนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนวงไหนเงียบไปเลยยังไม่หมดแค่นี้ครับเพราะมีอีกช่องที่เขาลงลึกกว่านั้นอีกช่องของคุณอเล็กซ์เป็นสายวิเคราะห์ดนตรีแกไม่ได้ดูเฉยๆแกเปิดแท็บโน้ตกีตาร์ขึ้นมาบนจอแล้วไล่เทียบตำแหน่งนิ้วของน้องเนเน่ทีละโน้ตสิ่งที่แกชี้มี3 อย่าง1คือนิ้วโป้งที่วางไว้หลังข้อกีตาร์ท่านี้ทำให้มือมั่นคงแล้วยังเอานิ้วที่เหลือไปกดปิดสายที่ไม่ได้ใช้ไม่ให้มันสั่นแทรกออกมา2คือการข้ามสายกระโดดจากสาย1ไปอีกสายโดยไม่สะกิดสายที่ขั้นกลาง3คือความอึดของกล้ามเนื้อมือที่ต้องวิ่งความเร็วเท่าเดิมต่อเนื่องหลายนาทีโดยไม่ตกจังหวะแล้วแกก็สรุปประโยคที่คนเอาไปพูดต่อๆกันเยอะว่าลักษณะการวางมือของน้องเหมือนคนที่คิดล่วงหน้าไปแล้ว3 สเต็ปคือมือมันไม่ได้เดินตามโน้ตตัวที่กำลังเล่นอยู่แต่มันถูกจัดวางไว้ล่วงหน้าเพื่อรอโน้ตที่ยังไม่มาถึงคุณผู้ชมเห็นความต่างไหมฮะการเปิดแท็บโน้ตมาแกะเนี่ยมันเปลี่ยนสถานะของคลิปไปเลยเพราะถ้าคุณดูเฉยๆคุณเห็นแค่เด็กเล่นไวซึ่งเป็นของที่คนตัดสินด้วยความรู้สึกได้แต่พอมีคนเอาโน้ตมากางแล้วชี้ว่าโน้ตตัวนี้อยู่ตำแหน่งนี้นิ้วต้องอยู่ตรงนี้ถึงจะไปต่อตัวถัดไปได้ทันมันกลายเป็นของที่เถียงไม่ได้ครับมันแปลงจากความประทับใจไปเป็นหลักฐานคนที่ดูแล้วอยากค้านก็ต้องค้านด้วยโน้ตไม่ใช่ค้านด้วยครับว่าคนไทยอวยกันเองซึ่งอย่างที่รู้กันว่าเสียงแบบนั้นในกลุ่มพูดคุยต่างประเทศก็มีมาตลอดทีนี้ประเด็นเรื่องคิดล่วงหน้า3 สเต็ปกับการถ่างนิ้วบนข้อกีตาร์ขนาดผู้ใหญ่อันนี้มันมีคำอธิบายเชิงร่างกายกับสมองอยู่ด้วยและผมว่ามันตอบคำถามที่หลายคนสงสัยว่าทำไมผู้ใหญ่ที่ฝึกมา10 ปียังเล่นเพลงนี้หลุดแต่เด็ก10 ขวบกลับผ่านฉลุย
มาเรื่องมือก่อนข้อกีตาร์ไฟฟ้าขนาดมาตรฐานมันยาวประมาณ25 นิ้วครึ่งออกแบบมาสำหรับมือผู้ใหญ่ช่องเฟรตช่วงต้นคอมันกว้างเด็ก10 ขวบมือเล็กกว่าแน่นอนแต่ของที่เด็กมีและผู้ใหญ่ไม่มีคือความยืดหยุ่นของข้อต่อกับเส้นเอ็นครับนิ้วเด็กมันกางออกได้มุมกว้างกว่าโดยไม่เจ็บส่วนผู้ใหญ่ที่มาเริ่มฝึกตอนโตเส้นเอ็นมันเซ็ตตัวไปแล้วถ่างไปได้ระยะหนึ่งก็ตึงก็เกร็งเพราะเกร็งก็เมื่อยเร็วเพราะเมื่อยเร็วก็เล่นไม่จบเพลงนี่คือเหตุผลที่มือกีตาร์หลายคนบอกว่าเจอเพลงนี้แล้วปวดนิ้วยอมแพ้ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ว่าโน้ตอยู่ตรงไหนเขารู้หมดเลยครับแต่มือมันไปไม่ถึงในเวลาที่กำหนดส่วนเรื่องสมองมันมีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารประสาทวิทยาเมื่อปีคศ2013เขาเทียบนักดนตรี2กลุ่มที่เริ่มฝึกก่อนอายุ7ขวบกับกลุ่มที่เริ่มทีหลังปรากฏว่ากลุ่มที่เริ่มก่อน7ขวบเส้นใยที่เชื่อมสมอง2ซีกในส่วนที่คุมการเคลื่อนไหวมันหนาและเชื่อมกันดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดแล้วมันไปสัมพันธ์กับความสามารถในการจับจังหวะให้ตรงเป๊ะด้วยทีนี้น้องเนเน่เริ่มจับกีตาร์ตอน7ขวบพอดีแปลว่าน้องเข้าเส้นตายนั้นแบบฉิวเฉียดก่อนที่หน้าต่างบานนั้นมันจะเริ่มปิดลงพูดแบบบ้านๆให้เห็นภาพนะฮะสมองคนเรามันเหมือนถนนยิ่งวิ่งถนนก็ยิ่งถูกลาดยางหนาขึ้นสัญญาณวิ่งได้เร็วขึ้นและตรงเวลาขึ้นทีนี้ช่วงวัยเด็กมันเป็นช่วงที่รถลาดยางมันจอดอยู่หน้าบ้านพอดีคุณจะสั่งให้ลาดตรงไหนก็ได้พอโตขึ้นรถคันนั้นมันย้ายไปทำงานที่อื่นแล้วไม่ใช่ว่าลาดไม่ได้นะครับลาดได้แต่ต้องจ่ายแพงกว่าและช้ากว่านี่คือความไม่ยุติธรรมของธรรมชาติที่ผู้ใหญ่ต้องยอมรับแล้วเรื่องคิดล่วงหน้า3สเต็ปเนี่ยมันคือของที่เกิดจากการซ้อมล้วนๆนักดนตรีที่ยังไม่ชำนาญสมองจะสั่งงานทีละนิ้วทีละโน้ตแต่คนที่ซ้อมจนขึ้นใจสมองจะมัดโน้ตหลายตัวรวมเป็นก้อนเดียวแล้วสั่งทีเดียวทั้งก้อนเหมือนเราพิมพ์คำว่าสวัสดีเราไม่ได้นึกทีละตัวอักษรมือมันไปเองทั้งคำที่มือกีตาร์อาชีพเห็นแล้วสะดุดก็เพราะการมัดก้อนแบบนี้ในเด็ก10 ขวบมันแปลว่าน้องซ้อมท่อนนั้นซ้ำมาแล้วเป็นร้อยเป็นพันรอบในวันที่ไม่มีใครดูไม่มียอดวิวไม่มีกรรมการนั่งอยู่ข้างหน้าสรุปช่วงนี้สั้นๆก่อนนะครับของที่ต่างชาติเขาทึ่งไม่ใช่ว่าเด็กเล่นเร็วได้แต่คือเด็กเล่นเร็วได้แบบไม่เกรงและเล่นได้ในสภาพที่ไม่มีอะไรมากลบเลยสักอย่างส่วนอีกด้านหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะคือช่องของคุณบิลนักดนตรีสายเมทัลและคนที่คลุกคลีกับแผ่นเสียงในอเมริกาแกชมสปีดนิ้วชมเทคนิคเอานิ้วเคาะคอกีตาร์หรือที่เรียกกันว่าแท็ปปิ้งว่าเร็วและแม่นจนนึกถึงเอ็ดดี้แวนเฮเลนซึ่งเป็นคนที่ทำให้ท่านี้ดังไปทั้งโลกแต่จุดที่แกบอกว่าประทับใจที่สุดกลับไม่ใช่นิ้วแกบอกว่าเป็นรอยยิ้มน้องเล่นท่อนที่ยากที่สุดไปด้วยยิ้มให้กล้องไปด้วยไม่มีอาการเกรงไม่มีอาการลังเลเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วแกก็ทิ้งประโยคไว้ว่าถ้าเอ็ดดี้แวนเฮเลนหรือเจฟเบคยังอยู่แล้วได้เห็นคลิปนี้2คนนั้นต้องยกนิ้วให้แน่นอนซึ่งการยก2ชื่อนี้มาเทียบเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่การชมลอยๆนะฮะมันมีนัยยะของมันอยู่เพราะเจฟเบคเคยพูดถึงเอ็ดดี้แวนเฮเลนไว้เองว่าเป็นคนที่เอาเทคนิคเคาะคอกีตาร์กับเสียงกรีดแหลมๆพวกนั้นอัดลงแผ่นเป็นคนแรกก่อนใครทั้งหมดแปลว่าชื่อ2ชื่อนี้ในวงการมันแทนคำว่าคนที่เล่นแล้วสนุกไม่ใช่คนที่เล่นแล้วเป๊ะนักกีตาร์ที่เล่นเป๊ะมีเยอะแยะไปครับแต่คนที่เล่นยากขนาดนั้นแล้วยังดูเหมือนกำลังเล่นสนุกอยู่อันนี้หายากแล้วมันโยงกับสิ่งที่ตลาดเพลงร็อกกำลังมองหาอยู่พอดีคุณผู้ชมครับรายงานสรุปวงการเพลงประจำปีที่ออกมาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาระบุว่าเพลงร็อกคือแนวที่โตเร็วที่สุดในอเมริกาในรอบปีโตขึ้นราว 6% ในสัดส่วนสตรีมมิ่งปีที่แล้วก็มีวงสายหนักขึ้นอันดับ1ชาร์ตอัลบั้มอเมริกาถึง2วงในเดือนเดียวซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นมาเกือบ12ปีแปลว่าคนกลับมาฟังร็อกจริงๆแต่ปัญหาของค่ายเพลงคือของที่จะเอาไปขายมันไม่ค่อยมีคนใหม่แล้วอีกอย่างที่เปลี่ยนไปคือทุกวันนี้ทำวงมันไม่คุ้มเท่าเดิมเพราะรายได้ต่อการเปิดฟัง1ครั้งมันน้อยพอหารกัน 4-5 คนก็เหลือคนละนิดเดียวตลาดเลยเอ็นไปทางศิลปินที่ทำได้เองครบในคนเดียวซึ่งของแบบนี้ในสายร็อกมันหายากมากนะฮะเพราะคนร้องดีมักไม่ได้เล่นกีตาร์ระดับปราบเซียนคนเล่นกีตาร์ระดับปราบเซียนก็มักร้องได้แค่พอไปวัดไปวาน้องเนเน่เนี่ยเลยกลายเป็นของที่ค่ายมองแล้วตาโตเพราะน้องร้องนำได้โซโล่เองได้เล่นกีตาร์โปร่งได้เล่นเปียโนได้แต่งเพลงเองได้แล้วหลักฐานย้อนหลังก็มีให้ตรวจสอบตั้งแต่อายุ10 ขวบไม่ใช่คนที่โผล่มาจากไหนไม่รู้เมื่อเดือนที่แล้วผมจะบอกให้ว่าทำไมคลิปเก่าถึงสำคัญกับเรื่องนี้มากกว่าที่คิดเวลาค่ายเพลงหรือคนในวงการเขาจะลงทุนกับใครสักคนสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือคำว่าไวรัลชั่วคราวคือดังปุ๊บแล้วหายไปเพราะของที่ดังจากคลิปเดียวมันพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยแต่พอมีคลิปย้อนหลังเรียงมาตั้งแต่10 ขวบ13 14จนถึง16มันกลายเป็นเส้นกราฟที่ชี้ขึ้นเรื่อยๆให้เขาเห็นคุณผู้ชมลองคิดตามนะฮะระหว่างคนที่โชว์ของเก่งมากๆให้ดูวันเดียวกับคนที่มีของให้ดูย้อนหลัง6 ปีแบบไม่ขาดตอนคนซื้อเขาจะกล้าจ่ายให้ใครมากกว่ากัน
เอาละที่เล่ามาทั้งหมดนี่คือฟังเสียงชมแต่ของจริงที่จะตัดสินอนาคตของน้องมันไม่ได้อยู่ในช่อง reaction ครับมันอยู่ที่คืนวันอังคารที่18สิงหาคมนี้ที่รอบแสดงสดจะเริ่มเปิดฉากแล้วอย่างที่คุยกันไปคราวก่อนว่าการโหวตเนี่ยนับเฉพาะคนในอเมริกาเท่านั้นเสียงชมจากมือกีตาร์ทั่วโลกกับคลิปแกะโน้ตทีละตัวมันเปลี่ยนเป็นแต้มไม่ได้เลยสักแต้มเดียวมันทำได้อย่างเดียวคือทำให้คนอเมริกันที่ยังลังเลอยู่ตัดสินใจกดง่ายขึ้นแล้วเพลงที่น้องอุบไว้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าคืออะไรรอบนี้จะยืนเดี่ยวหรือมีวงสดหนุนหลังก็ยังไม่มีใครเห็นเดี๋ยวคืนวันอังคารรู้กันครับว่าเด็กที่เคยนั่งซ้อมเพลงปราบเซียนอยู่ในห้องคนเดียวเมื่อ6ปีก่อนจะจัดการกับ90วินาทีบนเวทีที่คนทั้งอเมริกาถือรีโมทอยู่ในมือได้ขนาดไหน